เดี๋ยวเราลองมาฟังท่อบายพาส2เสียงเงียบได้ดังได้นะครับด้วยระบบรีโมทกับเครื่อง U3 นะครับผมโบ BGS นะครับผมว่าเสียงออกมาเป็นยังไงนะครับโอเคครับเบิ้ลเลยครับอันนี้เป็นแบบเปิดอยู่นะครับปิดระบบนะครับเบิ้ลครับเบิ้ลอีกทีครับโอเคครับผมประมาณนี้นะครับผมสนใจไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมนอกจากบริการติดตั้งให้แล้วก็ยังมีบริการจัดส่งให้ด้วยนะครับท่อตรงรุ่นชุดนี้ครับผมโอเคครับฝากไว้ด้วยครับทีมงานบริษัทไดบายของแต่งวัยรุ่นครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ